สวัสดีครับพบกับช่องเรือยงเจ้าพระยานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับนี่เป็นหน้าที่ของพี่เรือไม้นะครับผมดึงโป๊ะสินค้าก็คือน้ำตาลนะครับออกเดินทางกันแล้วนะครับผมวันนี้นะครับพี่ๆเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับกำลังจัดแต่งพวงกันอยู่นะแล้วก็จะออกเดินทางกันนะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเรามาชมกันวันนี้ออกประมาณ2พวงนะครับพวงแรกก็คือเป็นพี่เรือไม้ก่อนนะครับแล้วพวงต่อไปจะเป็นเรือเหล็กนะครับพี่เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับนี่พี่เดินทางกันแล้วนะครับพี่เรือยนต์ก็จะทำการสั่งนะครับสั่งพี่สลักเรือโป๊ะนะครับเดินทางกันแล้วครับพี่นะครับผมพี่เริ่มเดินทางกันแล้วนะครับนี่ครับมาโชคดีครับพี่สำหรับวันนี้นะครับโอเคนะครับโป๊ะยาวๆนะครับเดินทางกันแล้วนะครับนี่นะครับวันนี้จะออกเดินทางกันสองพวงนะฮะ2 พวงหนักๆนะครับเริ่มเดินทางแล้วนะครับเริ่มเคลื่อนตัวไปแล้วนะครับเป็นหน้าที่ของเรือยนต์พี่แสงฟ้ามหาโชคนะครับนี่ครับเป็นโป๊ะรถ4 โป๊ะนะครับเดินทางนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อด้วยนะครับเรือยนต์ซับเตชะโลนหอนะครับเราโอ้เป็นไงเป็นดูพละกำลังนะวันนี้ถือว่า2 โป๊ะวันนี้สง่างามเลยนะครับผมวันนี้พี่ๆเดินทางกันแล้วนะเป็นไงครับได้ดูนะครับวันนี้2 โป๊ะเดินทางพร้อมกันเลยนะกับบรรยากาศสวยๆนะครับผมโอ้เป็นอะไรที่แบบยอดมากอลังการนะบอกเลยนะสำหรับวันนี้นะนี่ครับโอ้ยเดินทางกันแล้วนะนะครับโชคดีครับพี่ๆวันนี้เดินทางกันนะครับวันนี้ยอดเลยนะครับนี่ครับโอ้โหเป็นไงครับออกเดินทางกันแล้วนะครับพอโป๊ะเริ่มออกตัวเนี่ยแรงเฉื่อยมันก็จะเกิดขึ้นก็ทำให้โป๊ะได้เดินทางแบบสบายๆนะครับผมนี่ครับดึงกันไปแล้วนะฮะไปแล้วนะครับไปครับโชคดีครับพี่โชคดีทุกท่านเลยนะครับผมนี่ครับมาแล้วครับเป็นไงครับ 4 โป๊ะนะครับ4
เป็นไงครับเสียงของพละกำลังเสียงของเครื่องยนต์นะบอกเลยวันนี้มันแน่นอนนะครับผมยอดนะเดินทางกันแล้วนะครับ